มาถึงเรื่องที่ 4จาก8ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าจากบทชัยมงคลคาถาหรือบทสวดพาหุงกันต่อค่ะอุคิตะคัคคะมติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังคตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีทรงผจญจอมโจรองคุลีมานผู้แสนจะดุร้ายมีฝีมือถือดาบวิ่งไล่หมายจะฆ่าพระองค์ไปสิ้นระยะทาง3 โยชน์ทรงพิชิตโจรด้วยอิทธิฤทธิ์ทางใจอันยอดเยี่ยมขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิดเรื่องราวเริ่มต้นณนครสาวัตถีแคว้นโกศลที่เรือนของคัคคะพราหมณ์ปุโรหิตประจำราชสำนักของพระเจ้าประเสนที่โกศลคัคคะพราหมณ์กำลังใจจดใจจ่อเฝ้ารอการกำเนิดบุตรที่เฝ้ารอมานานในที่สุดนางมันตานีผู้เป็นภรรยาก็คลอดบุตรชายแข็งแรงสมบูรณ์ออกมาสมใจในขณะที่คัคคะพราหมณ์กำลังยินดีอยู่นั้นเองสัพพาวุธทั้งหลายในพระนครต่างก็มีแสงแวววาบออกมาประดุจเปลวไฟแม้แต่อาวุธในเรือนของคัคคะพราหมณ์เองก็เป็นเช่นนั้นคัคคะพราหมณ์จึงรีบเดินไปที่หน้าเรือนเพ่งมองไปยังท้องฟ้าก็พบว่าบุตรชายของตนเกิดในฤกษ์ดาวโจรแล้วยังมีลางบอกเหตุเช่นนี้ต่อไปจะต้องเติบโตไปเป็นมหาโจรเป็นแน่ถึงได้เก็บความหนักใจนั้นไว้ตลอดคืนเช้าวันรุ่งขึ้นคัคคะพราหมณ์ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าประเสนที่โกศลกราบทูลเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทรงทราบแล้วขอให้ทรงรับสั่งประหารบุตรชายของตนเสียแต่พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ทรงตรัสทัดทานว่าท่านตรวจดูดวงชะตาของบุตรชายหรือยังคัคคะพราหมณ์ทูลว่าข้าพระองค์ตรวจดูแล้วพระเจ้าข้าพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงตรัสต่อไปว่าเขาจะเป็นโจรธรรมดาหรือเป็นโจรกบฏปล้นราชบัลลังก์คัคคะพราหมณ์ทูลว่าเป็นโจรธรรมดาพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงตรัสว่าโจรธรรมดาไม่ผิดอะไรกับรวงข้าวสาลีในนาตั้ง1,000 ไร่ท่านจงเลี้ยงทารกนั้นไว้ให้ดีเถิดเมื่อเติบโตไปเขาอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ได้คัคคะพราหมณ์ก็รับคำคัคคะพราหมณ์จึงตั้งชื่อทารกผู้นั้นว่าอหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนใครแล้วเลี้ยงดูอหิงสกะเป็นอย่างดีให้ความรักและความรู้เป็นอย่างดีจนเรียกได้ว่าอหิงสกะเติบโตมาเป็นเด็กน่ารักเฉลียวฉลาดจิตใจดีเป็นที่รักของเพื่อนๆและบรรดาผู้ใหญ่และตั้งใจใฝ่ศึกษาคัคคะพราหมณ์ที่เฝ้ามองดูอยู่ก็เริ่มเบาใจที่บุตรชายของตนเองไม่ได้มีวี่แววจะเป็นมหาโจรโหดร้ายตามดวงชะตาจนเมื่ออายุได้18 ปีคัคคะพราหมณ์ก็แนะนำให้อหิงสกะเดินทางไปศึกษาต่อยังเมืองตักกศิลาที่เป็นเมืองแห่งศิลปะวิทยาการทั้งปวงเพื่อที่จะได้มีความรู้มาทำงานรับใช้บ้านเมืองต่อไปอหิงสกะก็ออกเดินทางไปทันทีและเมื่อมาถึงที่เมืองตักกศิลาอหิงสกะก็ได้เข้าไปศึกษาที่สำนักของอาจารย์ที่สาปาโมกหลังจากได้เข้าเรียนแล้วอหิงสกะที่เป็นคนเฉลียวฉลาดเรียนรู้ได้เร็วตั้งใจศึกษาทุกอย่างที่อาจารย์สอนและเชื่อฟังอาจารย์เป็นอย่างดีทำให้อาจารย์ที่สาปาโมกโปรดปรานอหิงสกะเป็นอย่างมากบรรดาศิษย์คนอื่นๆที่เข้ามาเรียนในสำนักเดียวกันก็พากันอิจฉาริษยาอหิงสกะจึงรวมหัวคิดกันว่าจะวางแผนทำให้อาจารย์กับอหิงสกะแตกกันให้จงได้หรือไม่ก็กำจัดอหิงสกะไปให้พ้นทางโดยเริ่มจากบรรดาศิษย์เหล่านั้นได้แอบเข้าไปฟ้องอาจารย์ที่สาปาโมกโดยกุเรื่องว่าอหิงสกะนั้นคิดว่าตนเองเก่งกล้าจนถึงขั้นคิดร้ายต่อท่านอาจารย์ในตอนแรกอาจารย์ที่สาปาโมกก็ไม่ได้เชื่อนะคะเพราะว่ากล่าวตักเตือนศิษย์ที่อิจฉากลุ่มนั้นแต่พวกศิษย์เหล่านี้ใช้วิธีน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนเขาไปพูดจายุยงว่าอหิงสกะนั้นคิดร้ายต่ออาจารย์เมื่อโดนเป่าหูซ้ำๆหนักเข้าอาจารย์ที่สาปาโมกก็เริ่มเอ็นเอียงมาเชื่อจนเกิดความหวาดระแวงในตัวอหิงสกะขึ้นแต่อาจารย์ที่สาปาโมกก็คิดว่าการที่อาจารย์จะประหัตประหารกำจัดลูกศิษย์ด้วยตัวเองก็จะทำให้คนอื่นมองตนเองไม่ดีไม่มีใครนับถือถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราคิดแผนการยืมมือคนอื่นมาฆ่าเสียดีกว่าเมื่อคิดแผนการได้แล้วอาจารย์ที่สาปาโมกก็ได้เรียกให้อหิงสกะเข้าไปหาแล้วบอกว่าเขาเรียนสำเร็จวิชาทั้งหมดแล้ว
โดยเหลือเพียงวิชาเดียวเท่านั้นที่เป็นยอดแห่งวิชาอยู่แต่คนที่จะเรียนวิชานี้ได้จะต้องฆ่าคนให้ได้ 1,000 คนเป็นพิธีบูชาครูเสียก่อนแล้วอาจารย์จะสอนวิชานี้ให้เพื่อเป็นยอดคนที่ไม่มีใครเทียบได้ในตอนแรกที่ได้ฟังว่าต้องฆ่าคนถึง 1,000 ก่อนอหิงสกะก็รู้สึกตกใจรีบปฏิเสธเพราะโดยเนื้อแท้แล้วจิตใจของอหิงสกะมิใช่คนอยากช้าแต่อาจารย์ที่สาปาโมกก็ใช้วาทศิลป์ในการพูดจนอหิงสกะผู้รักในการเรียนรู้วิชายอมตกลงทำตามอหิงสกะจึงกราบลาอาจารย์ออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าไปในป่าชาลิวันของแคว้นโกศลโดยใช้หุบเขาแห่งหนึ่งเป็นที่อาศัยคอยดักฆ่าคนที่เดินทางผ่านไปมาโดยไม่สนว่าเป็นใครเด็กผู้หญิงคนแก่ขบวนสินค้าอหิงสกะก็คอยดักฆ่าหมดพอฆ่าคนไปได้เยอะเข้าอหิงสกะก็เริ่มจำไม่ได้แล้วว่าตนฆ่าไปกี่คนจึงตัดนิ้วจากศพเหล่านั้นเก็บไว้เป็นเครื่องหมายนับจำนวนโดยนำมาร้อยแล้วห้อยไว้ที่คอผู้คนจึงพากันเรียกว่าองคุลีมานซึ่งหมายถึงผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัยค่ะเรื่องราวของโจรองคุลีมานแพร่สะพัดไปทั่วชาวบ้านต่างก็พากันหวาดกลัวไม่กล้าเข้าป่าอีกเมื่อไม่มีคนผ่านมายังป่าชาลิวันองคุลีมานก็ไม่มีคนให้ฆ่าจึงเริ่มออกจากป่าเข้าไปฆ่าคนตามหมู่บ้านชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักที่มีโจรบุกเข้ามาฆ่าคนถึงเขตบ้านเรือนจึงพากันไปร้องทุกข์ที่หน้าประตูเมืองต่อพระเจ้าประเสนที่โกศลให้ทรงทราบพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงรับสั่งให้จัดกองกำลังทหารไปปราบปรามทางด้านคัคคะพราหมณ์ได้ยินว่าพระราชาสั่งให้จัดทัพเตรียมไปจับมหาโจรจึงคิดว่าโจรนั้นน่าจะเป็นบุตรชายของตนเป็นแน่จึงกลับมาบอกนางมันตานีผู้เป็นภรรยาด้วยความเป็นแม่นางมันตานีจึงขอร้องสามีให้ไปเกลี้ยกล่อมอหิงสกะที่บัดนี้กลายเป็นจอมโจรองคุลีมานไปแล้วให้กลับใจแต่คัคคะพราหมณ์ก็บอกว่าบัดนี้ลูกของเรากลายเป็นโจรไปแล้วไม่แน่ว่าเขาจะฟังเราเช่นเดิมด้วยความรักที่มีต่อบุตรชายเมื่อสิ้นหนทางในคืนนั้นนางมันตานีจึงตัดสินใจแอบออกจากเรือนเดินทางไปบอกข่าวแก่บุตรชายด้วยตนเองในเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าได้ทรงใช้พระสัพพัญญุตายานตรวจดูเวนยศาสตร์ได้เห็นองคุลีมานเข้ามาในข่ายพระยานจึงทรงทราบว่าองคุลีมานนี้โดยเนื้อแท้และกุศลที่เคยทำมาในอดีตชาติหากพระองค์ไปโปรดสามารถที่จะบรรลุธรรมได้หากพระองค์ไม่เสด็จไปโปรดแล้วองคุลีมานก็จะฆ่ามารดาเป็นอนันตริยกรรมแล้วไปสู่อเวจีมหานรกไม่สามารถบรรลุธรรมใดๆได้แม้จะฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ตามจึงเสด็จไปตามเส้นทางที่องคุลีมานอยู่เมื่อผ่านคนเลี้ยงโคพวกคนเลี้ยงโคต่างก็วิ่งมาหมอบกราบทูลห้ามไม่ให้พระองค์เสด็จไปเพราะแม้แต่คณะที่เดินทางมากถึง40คนองคุลีมานก็ฆ่าตายทั้งหมดพระพุทธเจ้าทรงสดับรับฟังแล้วนิ่งเสียแล้วก็เสด็จดำเนินต่อไปจนใกล้ชายป่าชาลิวันฝ่ายองคุลิมานที่วันนั้นนับไปนับมาเหลืออีกคนเดียวก็จะสามารถฆ่าคนได้ครบ1,000 คนแล้วก็คิดว่าใครก็ตามที่ผ่านมาเป็นคนแรกก็จะฆ่าทิ้งแล้วเอาพวงมาลัยนิ้วทั้งพันนี้กลับไปให้อาจารย์ดูเพื่อเรียนสุดยอดวิชาสักทีองคุลีมานที่กำลังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าจะมีใครผ่านมาในที่สุดพระพุทธเจ้าก็เสด็จพุทธดำเนินผ่านมาองคุลีมานก็คิดว่าเราจะฆ่าสมณะนี้เสียจะได้ครบ1,000 คนสักทีจึงถือดาบติดตามพระพุทธองค์ไปติดแต่ดูเหมือนว่าองคุลีมานจะเร่งวิ่งติดตามสักเท่าไหร่แต่ก็ยังตามเสด็จพระพุทธองค์ไม่ทันสักทีทั้งที่พระพุทธเจ้าดำเนินทีละก้าวไปอย่างช้าๆเท่านั้นเมื่อวิ่งตามแบบสุดกำลังไปถึง3 โยชน์แล้วก็ยังตามไม่ทันสักทีจนเหน็ดเหนื่อยองคุลีมานจึงหยุดแล้วกล่าวออกไปว่าสมณะจงหยุดก่อนสมณะพระพุทธองค์ตรัสว่าเราหยุดแล้วแต่องคุลีมานท่านสิยังไม่หยุดองคุลีมานได้ฟังก็คิดในใจว่าสมณะนี้ทำไมจึงกล่าวย้อนแย้งเช่นนี้จึงพูดต่อไปว่าดูก่อนสมณะท่านกำลังเดินไปกลับกล่าวว่าท่านหยุดแล้ว
ส่วนเราผู้หยุดอยู่กับที่ท่านกลับกล่าวว่าเรายังไม่หยุดที่ท่านกล่าวมานั้นหมายถึงสิ่งใดพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนองคุลีมานเรานี้เว้นจากการฆ่าสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าหยุดแล้วส่วนตัวเธอนั้นยังเที่ยวมีกิจในการฆ่าอยู่เธอจึงได้ชื่อว่ายังไม่หยุดองคุลีมานได้ยินพระดำรัสที่คมคายลึกซึ้งก็สำนึกและคิดได้จึงทิ้งดาบและอาวุธลงไปในเหวลึกแล้วเข้าไปถวายบังคมเบื้องยุคลบาทพระพุทธเจ้ากราบทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์จึงทรงประทานการอุปสมบทโดยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทากล่าวว่าเธอจงเป็นภิกษุเถิดทำอันเรากล่าวไว้ดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดแล้วเพศคฤหัสถ์ขององคุลีมานก็หายไปเป็นเพศบรรพชิตเป็นผู้ปลงผมนุ่งห่มกาสาวพัสและได้ติดตามพระพุทธองค์กับพระเชตวันมหาวิหารทางฝ่ายพระเจ้าประเสนที่โกศลได้นำขบวนทหารออกไปปราบโจรองคุลีมานระหว่างทางได้เสด็จผ่านพระเชตวันมหาวิหารจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลราชกิจให้ทรงทราบเสียก่อนพระพุทธเจ้าทรงตรัสถามว่าดูก่อนมหาบพิตรถ้าบัดนี้องคุลีมานปลงผมและหนวดรองผ้ากาสายะถือเพศบรรพชิตแล้วเว้นจากการฆ่าสัตว์ทั้งปวงและประพฤติพรหมจรรย์มหาบพิตรจะปฏิบัติเช่นใดกับเขาพระเจ้าประเสนที่โกศลกราบทูลว่าถ้าพระองค์จะบำรุงและไหว้เขาอย่างสมณะแต่คนอย่างองคุลีมานนั้นจะสำรวมด้วยศีลได้อย่างไรพระพุทธเจ้าจึงยกพระหัตถ์ชี้ให้พระเจ้าประเสนที่โกศลดูภิกษุรูปหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกลนักด้วยความสำรวมแล้วตรัสว่ามหาราชนั่นคือองคุลีมานพระเจ้าประเสนที่โกศลและทหารผู้ติดตามก็พากันตกใจไปตามๆกันพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่าได้เกรงกลัวเลยองคุลีมานนี้เป็นผู้ไม่มีภัยต่อใครอีกต่อไปแล้วพระเจ้าประเสนที่โกศลเข้าไปถามภิกษุรูปนั้นจนแน่ใจว่าเป็นองคุลีมานที่กลับใจแล้วจริงๆพระเจ้าประเสนที่โกศลได้อนุโมทนากับการออกบวชครั้งนี้แล้วปลดผ้าคาดเอวออกถวายแต่พระองคุลีมานถือการอยู่ป่าเป็นวัดถือผ้า3 ผืนเป็นวัดจึงถวายพระพรพระเจ้าประเสนที่โกศลว่าอย่าเลยมหาบพิตรไตรจีวรของอัตมภาพมีสมบูรณ์แล้วพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงตรัสสรรเสริญพระพุทธองค์ว่ามิได้ใช้ศาสตราวุธใดๆแต่ทรงยังบุคคลที่ใครๆให้สงบไม่ได้ให้สงบได้แล้วก็กลับพระราชวังไปฝ่ายคัคคพราหมณ์และนางมันตานีเมื่อได้ทราบข่าวว่าอหิงสกะหรือองคุลีมานได้อุปสมบทเป็นภิกษุแล้วก็ดีใจและอนุโมทนาด้วยค่ะฝ่ายพระองคุลีมานนั้นเมื่อได้บวชแล้วออกบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีผู้คนทั้งหลายที่จดจำได้และหวาดกลัวต่างก็วิ่งหนีกันชุลมุนวุ่นวายส่วนผู้คนที่โกรธแค้นก็พากันขว้างปาก้อนดินท่อนไม้ก้อนหินใส่ท่านบ้างด้วยความโกรธจนบางครั้งศีรษะแตกผ้าสังฆาติฉีกขาดและไม่มีใครใส่บาตรเลยแต่พระองคุลีมานก็มิได้โต้ตอบแต่ประการใดยังคงถือบาตรเดินอย่างสงบนิ่งรับกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้แล้วพระองคุลีมานจึงกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่พระองคุลีมานว่าเธอจงอดกลั้นไว้เถิดเธอได้เสวยผลกรรมซึ่งเป็นเหตุให้ตกนรกตลอดชั่วกาลนานในปัจจุบันเท่านั้นซึ่งพระองคุลีมานก็น้อมรับพระพุทธดำรัสปฏิบัติต่อไปออกบิณฑบาตในทุกๆเช้าตามปกติถึงจะมีผู้คนโกรธแค้นและไม่มีใครใส่บาตรเช่นเดิมวันหนึ่งพระองคุลีมานได้เห็นหญิงท้องแก่คนหนึ่งเกิดนึกปลงสงสารหลังกลับจากบิณฑบาตไปแล้วได้กราบทูลพระพุทธองค์ถึงเหตุการณ์ที่ได้พบพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าเธอจงเข้าไปหาสตรีนั้นแล้วกล่าวว่าดูก่อนน้องหญิงตั้งแต่เราเกิดแล้วในอริยชาติใต้ร่มพุทธศาสนาไม่เคยแกล้งฆ่าสัตว์จากชีวิตเลยด้วยสัจจะวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่เธอขอความสุขสวัสดีจงมีแก่คันของเธอเถิดถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกแก่พระองคุลิมานนี้เป็นการเตือนไม่ให้ท่านฝังใจกับอดีตที่ผ่านมาเพราะท่านเคยฆ่าคนเป็นจำนวนมากอดีตไม่สามารถแก้ไขได้แต่ให้ถือเป็นบทเรียนอริยชาตินี้คือตั้งแต่ได้บวชเป็นพระในพุทธศาสนาท่านไม่เคยฆ่าสัตว์ทำร้ายชีวิตอื่นเลย
พระองคุลิมานเมื่อเข้าใจในความหมายนั้นแล้วจึงเข้าไปหาหญิงนั้นแล้วได้กล่าวตามพระดำรัสนั้นพอได้ฟังสัจจวาจาของพระองคุลิมานไม่นานนักหญิงนั้นก็คลอดลูกอย่างปลอดภัยภายหลังจึงนำมาแต่งเป็นบทสวดอังคุลิมารปลิตที่ขึ้นต้นด้วยยะโตหังภัคคินี อริยายะ ชาติยา ชาโต ที่พระสงฆ์นิยมสวดในพิธีมงคลสมรสเพื่อให้เจ้าสาวมีสุขภาพแข็งแรงคลอดลูกอย่างปลอดภัยค่ะหลังจากนั้นไม่นานพระองคุลิมานก็ได้หลบหลีกออกจากหมู่ชนอยู่แต่ผู้เดียวเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรพยายามฝึกตนไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุดค่ะและนี่ก็คือชัยชนะบทที่ 4จากบทชัยมงคลคาถาหรือบทพาหุงนั่นเองค่ะตอนต่อไปเราจะไปชมเรื่องราวที่พระพุทธเจ้ามีชัยชนะเหนือนางจินจามานวิกากันต่อค่ะ